มือใหม่หัดใช้โปรแกรม Creative Print คลิปนี้ช่วยคุณได้ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Palm Journeys ค่ะในคลิปนี้เนี่ยปาล์มก็จะมาสอนการใช้พื้นฐานของโปรแกรม Creative Print นะคะในนี้นะคะจะมีทั้งวิธีการจัดการกับโมเดลการเอาโมเดลเข้ามาและก็การปรับแต่งค่ะรวมถึงมีการดูการทำงานในสไลเซอร์ด้วยนะคะว่าเครื่องปริ้นมันทำงานยังไงทั้งแบบปริ้นสีเดียวและแบบปริ้น2สีค่ะก็ไปดูกันแบบละเอียดก่อนสั่งพิมพ์ค่ะพร้อมกับทิปในการปรับความเนียนของโมเดลช่วงท้ายค่ะที่กล่องข้อความนะคะจะมี time stamp เป็นสารบัญไว้สามารถกดดูเป็นหัวข้อได้ด้วยค่ะก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะก็เข้าไปที่ Google เลยค่ะพิมพ์ว่า Creative Print นะคะแล้วก็เข้าที่ลิงก์แรกค่ะจากนั้นก็เลื่อนลงมานะคะกดที่ดาวน์โหลดเลยถ้าหากว่าเราใช้ OS ไหนก็โหลดอันนั้นนะคะอย่างอันนี้ปาล์มใช้ Windows นะคะปาล์มก็โหลด Windows มาก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะจากนั้นก็กดติดตั้งนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะอันนี้กด next ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็รอจนโปรแกรมติดตั้งเสร็จค่ะกด next ไป1รอบนะคะแล้วก็ปาล์มเลือกเปิดโปรแกรมเลยนะคะหลังจากเปิดโปรแกรมมาเรียบร้อยนะคะมันจะโชว์หน้านี้นะคะแต่ปาล์มจะแนะนำให้ทุกคนไปที่หน้า Home ก่อนค่ะก็คือกดตรงโลโก้ Creative Print มุมซ้ายบนเลยนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าต่าง Home นะคะปาล์มก็จะล็อกอินก่อนนะคะถ้าใครยังไม่ได้มีบัญชีของ Creative นะคะก็ให้ไป Register ก่อนแต่ถ้ามีแล้วก็ล็อกอินได้เลยค่ะปาล์มก็จะกดไปนะคะอันนี้ปาล์มล็อกอินผ่านตัวอีเมลนะคะก็ถ้าล็อกอินเรียบร้อยนะคะเราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปนะคะอันนี้ก็จะถามว่าให้เราซิงค์ user เลยไหมนะคะปาล์มก็จะกด yes ค่ะในหน้าต่าง home นะคะก็จะมีส่วนประกอบดังนี้นะคะอันแรกนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดโปรแกรมนะคะหรือว่าโหลดไฟล์โหลดโปรเจกต์ค่ะส่วนบนนี้นะคะจะเรียกว่าแท็บหลักค่ะก็จะเป็นโปรเซสการทำงานของโปรแกรมนะคะด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรเจกต์แล้วก็มีติวตอเรียลแล้วก็มีออนไลน์พารามิเตอร์ให้ด้วยค่ะเดี๋ยวปั๊มจะกดเข้าไปดูออนไลน์ก่อนนะคะในนี้เนี่ยปั๊มใช้ Creative Spark X นะคะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะจะเห็นว่ามันมีอัปเดตนะคะก็จะกดอัปเดตไปเวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็น 3.13 นะคะเรียบร้อยนะคะในนี้ก็จะมีติวตอเรียลให้ดูด้วยนะคะถ้าหากว่าเราอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็มาหาในนี้ได้ก็หลักๆก็มีเท่านี้ค่ะตรงแท็บหลักนะคะอันแรกเนี่ยจะเป็นออนไลน์โมเดลนะคะซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดโมเดลในนี้มาได้แล้วก็สามารถปริ้นได้นะคะทุกคนอันนี้ก็จะลิงก์ไปที่ Creative Cloud ค่ะแท็บที่2นะคะจะเป็นแท็บ Prepare นะคะก็คือแท็บการทำงานการเตรียมไฟล์นะคะแท็บที่3จะเป็นแท็บ Preview ค่ะถ้าหากว่าเรามีโมเดลเนี่ยมันก็จะแสดงการปริ้นเดโมการปริ้นให้เราดูก่อนนะคะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในพาร์ทหลังของวิดีโอค่ะอยากให้มาดูที่แท็บที่4ค่ะทุกคนอันนี้เนี่ยคือแท็บ Device ค่ะถ้าหากว่าใครเพิ่งซื้อเครื่องปริ้นมาใหม่เนาะให้กดแอดเครื่องปริ้นนะคะด้วยการกดนี่ค่ะสแกนแอดนะคะตอนนี้เนี่ยปาล์มต่อเครื่องปริ้นกับเน็ตเวิร์กของปาล์มแล้วนะคะมันก็จะเจอเครื่องปริ้นอย่างอันนี้ก็จะเป็น Spark X นะคะซึ่งปาล์มได้เพิ่มเครื่องปริ้นเข้าไปแล้วนะคะมันก็เลยไม่ขึ้นให้เพิ่มเนาะแต่ถ้าหากใครยังไม่ได้เพิ่มเครื่องปริ้นนะคะก็ให้ติ๊กถูกตรงนี้นะคะตรงกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็กดแอดเข้าไปนะคะมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะซึ่งใน device เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูเครื่องปริ้นเราได้ค่ะด้วยการกดปุ่มนี้นะคะ detail มันก็จะโชว์ตัวกล้องเรียลไทม์นะคะแล้วก็มีฟิลาเมนต์ที่ปาล์มใส่ไว้นะคะอย่างตอนนี้คือตรง CFS เนี่ยแสดงความชื้นนะคะตอนนี้มี 39% แล้วก็มีเส้นทั้งหมด4อันที่ได้ทำการโหลดไว้แล้วนะคะเดี๋ยวกลับไปที่หน้า Prepare กันค่ะอั
นนี้ก็จะเป็นส่วนในการเตรียมไฟล์ปริ้นนะคะขั้นตอนแรกเลยก็คือต้องมาเลือกเครื่องปริ้นที่ตรงรุ่นกับเราก่อนค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยปาล์มเลือก SparkX i7 0.4 Nozzle ไปนะคะเพราะว่าเป็นเครื่องที่ปาล์มมีตอนนี้นะคะแล้วก็เพลทที่แถมมาเนี่ยเป็น texture PEI นะคะปาล์มก็จะทิ้งไว้เท่านี้นะคะจากนั้นนะคะเรามาดูส่วนประกอบต่างๆก่อนอันแรกเหมือนเดิมนะคะแท็บด้านบนก็คือแท็บหลักของการทำงานของเราตรงนี้นะคะลงมาข้างล่างนิดนึงเนี่ยปาล์มจะขอเรียกว่า toolbar นะคะก็คือชุดคำสั่งเครื่องมือในการเตรียมไฟล์นะคะด้านขวานะคะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของฟิลาเมนต์ที่เราใช้ทำการต่อเอาไว้นะคะตรงนี้ก็คือขึ้นมา4อันกดปุ่มนี้ค่ะ Auto Mapping ปาล์มก็กด1รอบนะคะทีนี้ปาล์มก็จะได้สีที่เป็นที่ปาล์มใส่ในเครื่องปริ้นนะคะตรงนี้จะเป็น Process ค่ะโดยที่จะมีให้เลือกเป็น Global แล้วก็ Objects นะคะซึ่งปาล์มก็จะมาที่ Global นะคะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นค่า Setting ของการปริ้นนะคะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ที่หน้า Standard ก่อนตรงคำสั่งยาวๆตรงนี้นะคะจะเรียกว่าเป็น Setting ของการปริ้นก็ได้ค่ะโดยจะมีแท็บต่างๆให้เลือกนะคะเป็น Quality การปริ้นนะคะมี Strength ก็คือเรื่องของความแข็งแรงนะคะเรื่องของความเร็วนะคะ Speed Support ก็คือส่วนที่มาค้ำโมเดลให้ปริ้นได้ค่ะแล้วก็การตั้งค่าอื่นๆนะคะเลื่อนมาดูตรงนี้ค่ะตรงกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะจะโชว์มุมมองของกล้องเราค่ะเราสามารถคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะคะแล้วก็หมุนมุมกล้องตรงนี้ได้เลยนะคะโดยที่ตรงนี้คือการมองเข้าไปหาเครื่องปริ้นนะคะตัวลูกศรสีแดงเนี่ยก็คือแกน x นะคะก็คือซ้ายขวาลูกศรสีเขียวนะคะก็คือหน้าหลังนะคะแกน y แล้วก็ลูกศรสีน้ำเงินก็คือแกน z เป็นแกนขึ้นลงซึ่งมันก็จะตามเครื่องปริ้นของเราค่ะตอนนี้คือเรากำลังหันหน้าเข้าเครื่องปริ้นอยู่นะคะแต่ตรงนี้เนี่ยก็คือการมองด้านขวานะคะอันนี้คือการมองด้านซ้ายแล้วก็ถ้ากดปุ่มตรงนี้นะคะมันก็จะรีเซ็ตมาที่หน้าเวลาเรามองเครื่องปริ้นมองเข้าไปหาเครื่องปริ้นนะคะด้านล่างสุดนะคะจะมีปุ่ม2ปุ่มที่ชื่อว่า Slice Plate แล้วก็ Send Print นะคะส่วนบริเวณที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้นะคะเราก็สามารถหมุนได้เหมือนกันนะคะด้วยการคลิกเมาส์ขวาค้างไว้ค่ะแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะหรือว่าถ้าอยากซูมก็สครอลเมาส์เข้าไปหาตรงกลางได้เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างคร่าวๆของแท็บ Prepare นะคะเวลาเราจะปริ้นตอนแรกนะคะมันจะต้องมีโมเดลมาอยู่ในโปรแกรมนี้ก่อนซึ่งเราสามารถสร้างโมเดลในนี้ได้นะคะเป็นโมเดลพื้นฐานทั่วไปด้วยการคลิกขวาค่ะทุกคนเราสามารถแอดโมเดลที่มีอยู่แล้วหรือว่าจะสร้างรูปทรงพื้นฐานต่างๆนะคะอย่างเช่นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะหรือว่าทรงกระบอกอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะหรือว่าอยากจะสร้างตัวนี้ค่ะเบนชี่ก็ได้นะคะเบนชี่ก็จะเป็นโมเดลมาตรฐานในการเทสซอฟต์แวร์นะคะในนี้เนี่ยเราสามารถที่จะลบนะคะด้วยการกดปุ่ม delete นะคะหรือจะคลิกขวาแล้วก็เลือก delete ตรงนี้ก็ได้นะคะใน1ไฟล์นะคะเราสามารถมีหลายเพลทได้นะคะด้วยการกดปุ่มนี้ค่ะทุกคน add plate นะคะมันก็จะเพิ่มเพลทขึ้นมาเรื่อยๆนะคะบางครั้งโปรเจกต์เราเนี่ยมันมีโมเดลที่ใหญ่นะคะเราอยากตัดให้ปริ้นแต่ละเพลทแตกต่างกันไปนะคะก็สามารถเพิ่มเพลทหรือว่าลบเพลทได้ค่ะนี่ก็คลิกขวาลบได้เลยค่ะหรือจะกดปุ่มตัว X ตรงนี้ก็ได้ค่ะ การเอาโมเดลเข้ามานะคะเราสามารถที่จะไปที่ออนไลน์โมเดลได้นะคะสมมุติปั๊มใช้ตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลด and open ในตัว Creative Print ได้เลยนะคะกดเข้าไปนะคะโมเดลมันก็จะมา import อยู่ในนี้เลยก็จะเห็นว่ามันมีหลายเพลทนะคะแยกเป็นตามสีเนาะซึ่งอันนี้ก็จะมีไฟล์ตามที่เขาเตรียมไว้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวปั๊มจะดาวน์โหลดโมเดลที่ปั๊มชอบนะคะก็คือตัวแมวนั่นเองดาวน์โหลดเข้ามาปุ๊บนะคะ Import แมวเข้ามานะคะก็จะเห็นว่ามันไปอยู่ตรงกลางเดี๋ยวเราจะมาจัดการวัตถุกันค่ะอันดับแรกก็คือการย้ายหมุนแล้วก็
ย่อขยายนะคะเวลาเราจะย้ายนะคะให้คลิกที่วัตถุนะคะแล้วก็กดปุ่มนี้ค่ะทุกคน move to นะคะหรือว่าใช้คำสั่งตัว M นะคะปามกดตัว M เลยปุ๊บมันก็จะขึ้นลูกศรมานะคะ3แกน x y z แดงเขียวแล้วก็น้ำเงินนะคะถ้าหากว่าเราคลิกที่ตัวโมเดลเฉยๆนะคะโมเดลก็จะเลื่อนไปตามจุดต่างๆของแกน x และ y ก็คือเขียวกับแดงแต่ถ้าเราอยากเลื่อนเฉพาะบางแกนนะคะก็ต้องกดที่หัวลูกศรค่ะจะสังเกตว่าสีมันจะมืดลงนิดนึงนะคะเราก็กดเมาส์ซ้ายค้างไว้นะแล้วก็เลื่อนได้เลยนะคะแต่ถ้าเราจะกดเลื่อนโมเดลขึ้นเนี่ยมันจะ detect อัตโนมัติให้โมเดลมันลงมาที่เพจนะคะถ้าอยากให้โมเดลกลับไปที่จุดกึ่งกลางของเพจนะคะให้กดปุ่ม center ค่ะทีนี้การหมุนนะคะก็คือปุ่มนี้ค่ะทุกคน rotate หรือว่าคีย์ลัดตัว R นะคะกดเข้าไปมันก็จะมีแกนขึ้นมา3อันเหมือนกันโดยที่เวลาเราหมุนเนี่ยมันก็จะเป็นตามองศานะคะอันนี้หมุนแกน Z ใช่ไหมคะอันนี้หมุนแกน X นะคะมันก็จะ snap ที่พื้นตลอดเลยค่ะแต่ถ้าอยากจะ reset นะคะก็กดตรงลูกศรตรงนี้ค่ะที่เป็นสีส้มปรับขนาดนะคะให้ไปที่ตรงนี้ค่ะมันจะถัดออกมาอีกประมาณหนึ่งนะชื่อว่าปุ่ม scale นะคะหรือว่าคำสั่งตัว S ค่ะกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะขยายโมเดลได้นะคะถ้าเป็นค่าเริ่มต้นของเขาเนี่ย 100%ความสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 25.40 มิลลิเมตรแต่ถ้าปามอยากได้ที่แบบ50มิลนะคะก็คือ5เซนใช่ไหมกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขยายทุกแกนเลยนะคะโดยที่คงอัตราส่วนเดิมไว้เพราะว่าปามคลิกตรง Uniform Scale ค่ะเดี๋ยวปามทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าปามไม่ได้คลิก Uniform Scale เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะกด Reset นะแล้วปามกดแค่ตรงนี้เนาะ50มิลมันก็จะขึ้นมาแค่แกน Z ค่ะทุกคนโดยที่แกน X กับ Y เนี่ยอยู่ที่เดิมนะคะก็มันก็จะขึ้นมาเลยว่าตรงนี้คือ 196.85% จากค่าเริ่มต้นของโมเดลนะคะเดี๋ยวปามย้อนกลับไปที่เดิมขอเอาเพิ่มขึ้น50ละกันนะคะประมาณนี้ก็พอเราได้ขนาดที่พอใจแล้วนะคะก็กดคำสั่งนี้อีกรอบนะคะมันก็จะเอาหน้าต่าง scale ออกเรียบร้อยเดี๋ยวปามลองสร้างวัตถุอื่นมานะคะอย่างเช่นเอาสี่เหลี่ยมเอาวงกลมนะคะมาแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้แมว2ตัวล่ะทำยังไงใช่ไหมก็คลิกขวานะคะสามารถโคลนได้นะคะนี้ปามก็จะได้แมว2ตัวหรือว่าจะเอาเพิ่มก็ได้นะคะกดตรงนี้ได้เนาะปามเอาเพิ่มตัวเดียวแล้วกันกดคอนเฟิร์มนะคะมันก็จะได้แมวแบบนี้ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันเรียงแบบแปลกๆใช่ไหมคะมันเรียงไม่ค่อยเป็นระเบียบมันจะมีคำสั่งที่ช่วยให้เราเรียงของค่ะก็คือตัวนี้ค่ะ arrange all objects นะคะกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีออปชันให้เลือกค่ะว่าเราอยากให้ระยะห่างระหว่าง object เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าปามกด arrange ไปเลยนะคะในนี้มันจะห่างกันแค่2ค่ะแต่ปามรู้สึกว่ามันใกล้กันเกินไปนะคะอยากได้แบบสัก10นะคะลองเปลี่ยนเลขแล้วก็กด arrange อีกทีสมมุติลองสัก30นะคะมันก็จะทิ้งระยะห่างเท่าๆกันนะคะก็จะประมาณนี้อันถัดมาเนี่ยปามไม่ค่อยได้ใช้ค่ะตัว auto arrange คือถ้าวัตถุมันเอียงแบบแปลกๆนะคะอย่างเช่นอย่างนี้แล้วเรากด auto arrange เนี่ยมันก็จะทำให้โมเดลเราเนี่ยติดกับแผ่นเพลทนะคะลองกดดูมันก็จะติดกับแผ่นเพลทเลยนะคะถัดมานะคะปามก็ยังไม่เคยใช้นะคะตัวนี้ก็ขอข้ามไปก่อนมาดูที่ตัวนี้ค่ะ Halloween นะคะอันนี้เป็นการที่เราทำให้โมเดลของเราเนี่ยจากที่มันเป็นทรงตันนะคะมันจะเป็นทรงกลวงกดที่ Object ที่เราอยากให้มันกลวงนะคะแล้วก็กดปุ่ม Halloween ก็จะมีออปชันให้เลือกนะคะว่าอยากให้ความหนาของผนังมีกี่มิลลิเมตรนะคะปามลองกดเลยแล้วกันนะคะ2มิลลิเมตรกดเข้าไปปุ๊บถ้าเราเลื่อนตรงนี้นะคะมันจะจำลองอ็อบเจกต์ว่ามันกลวงนะคะเราจะเห็นตอนที่เราสไลซ์เพลทนะคะก็คือปุ่มนี้นะคะเดี๋ยวเรากดทีหลังเนาะแต่ตอนนี้คือจากวัตถุ
ทรงตันนะคะกลายเป็นทรงกลวงแล้วนะคะซึ่งในนี้นะคะมันจะไม่มีค่า history เก็บไว้ถ้าเราไม่อยากให้มันกลวงนะคะก็ต้องกด Ctrl Z หรือว่า undo นะคะปั๊มกด Ctrl Z ละกันนะคะอันต่อมานะคะเป็นคำสั่งแบบ drill นะคะคือการเจาะรูนะคะก็คือเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเชฟให้เลือกนะคะว่าเป็นทรงกลมทรงสามเหลี่ยมหรือว่าทรงสี่เหลี่ยมนะคะสมมุติปั๊มเจาะรูเป็นทรงสี่เหลี่ยมปั๊มก็กดเมาส์ซ้ายเข้าไปโมเดลตอนนี้มันก็จะทะลุกันแล้วค่ะทุกคนปั๊มก็จะกด undo ก่อนนะคะโอเคทีนี้มาดูอันถัดไปค่ะคือการคัดนะคะเดี๋ยวขอเคลียร์โมเดลให้เหลือแค่ตัวเดียวก่อนนะคะถ้าเราจะใช้คำสั่งคัดเนี่ยเราต้องเลือกโมเดลก่อนค่ะปั๊มจะตัดชิ้นนี้นะคะปั๊มก็เลือกโมเดลแล้วก็กดปุ่มคัดนะคะในนี้เนี่ยก็จะมีโหมดให้เลือกว่าอยากได้การตัดแบบไหนนะคะซึ่งอันนี้ปั๊มก็จะทิ้งไว้ที่ Plana นะคะตัว Dovetail ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมคะมันจะมีแบบที่เจาะแบบนี้นะคะโดยที่ตรงนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น2ชิ้นนะคะก็หมุนนิดหน่อยนะคะสมมุติว่าจะตัดส่วนตัวกับหัวออกไปนะคะก็สมมุติว่าประมาณนี้โอเคแล้วปั๊มก็ add connector ค่ะปั๊มเลือกเป็นทรงเหลี่ยมนะคะก็กดเข้าไปปุ๊บสัก3อันนะคะแล้วก็ขอเพิ่มความสูงของมันหน่อยนะคะเป็นประมาณนี้เสร็จแล้วกด confirm connector ค่ะแล้วก็กด perform cut ตอนนี้เนี่ยโมเดลมันตัดแล้วนะคะแต่ว่ามันซ้อนทับกันเราก็ไปกดปุ่มนี้ค่ะตัว arrange all objects นะคะมันก็จะแยกกันออกมาทีนี้แมวก็จะแยกออกนะคะโดยที่ตรงนี้ก็จะมีคอนเนคเตอร์ให้นะคะโอเคขอ undo ก่อนนะคะกลับมาเหมือนเดิมนะคะต่อมาค่ะเป็น tool ที่เป็นการวัดค่ะเรากดที่โมเดลที่เราอยากวัดนะคะกดคำสั่ง measure นะคะก็จะมีให้เลือกเป็นจุดที่1กับจุดที่2สมมุติปั๊มเลือกจุดที่1ที่บนมือนะคะและจุดที่2ที่บนหัวมันก็จะขึ้นมาว่าระยะห่างตรงนี้นะคะกี่มิลนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยปั๊มก็ไม่ค่อยได้ใช้ตรง measure เท่าไหร่ค่ะก็จะขอปิดไปนะคะต่อมานะคะคำสั่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มคุณภาพการปริ้นนะคะปั๊มจะข้ามไปก่อนนะคะมาดูที่ตรงนี้ค่ะคำสั่งตัว emboss หรือว่าการเพิ่มตัวหนังสือนะคะพอกดเข้าไปนะคะมันก็จะมีตัวหนังสือโผล่เข้ามาซึ่งเราเนี่ยไม่ต้องการให้มันอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวปั๊มจะสร้างเป็นเพลทง่ายๆนะคะเป็นอ็อบเจกต์สี่เหลี่ยมง่ายๆแล้วกันนะคะอันนี้กด undo ก่อนค่ะทุกคนปั๊มสร้างตัวสี่เหลี่ยมนะคะเป็น add testing primitive แล้วก็สร้างตัว cube นะคะแล้วก็ปรับสเกลให้มันดูแบนหน่อยนะคะก็กดที่ scale เอา uniform scale ออกนะคะปั๊มใช้ตรงนี้เป็น60มิลละกันนะคะแล้วก็ความหนาประมาณ5มิลนะคะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะเสร็จแล้วกดตัวหนังสือค่ะอีกรอบหนึ่งกดที่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดตัวหนังสือค่ะทีนี้เนี่ยตัวหนังสือมันก็จะไปโผล่ที่สี่เหลี่ยมเลยนะคะเราสามารถเปลี่ยนตัวหนังสือได้เอาอะไรดีถ้าคำสั่งมันหายไปนะคะให้กดที่กล่องที่เราคลิกเมื่อกี้นะคะแล้วก็กดที่ตรงนี้ค่ะ objects นะคะแล้วก็เลือกที่นี่ค่ะ emboss text คลิกขวานะคะแล้วก็เลือก edit text ปั๊มจะเปลี่ยนเป็นคราวที่แล้วใช้ Palm Journey ไปแล้วนะคะตอนนี้มี IG ใหม่ค่ะ Palm Mate นะคะปั๊มก็จะใช้ Palm Mate แล้วกันทีนี้หายอีกแล้วนะคะคลิกขวาเราสามารถเลือกตัวหนังสือได้ค่ะสมมุติปั๊มใช้เอาตัวแบบตัวเขียนๆหน่อยอันนี้ละกันนะคะตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตัวหนังสือเนาะแล้วก็เพิ่มความสูงปรับขนาดความใหญ่ของมันได้ค่ะหรือจะเพิ่มความสูงอย่างเดียวนะคะที่ตรง depth นะคะปั๊มใช้ depth ที่1ละกันนะคะ1มิลความสูงที่9แล้วกันค่ะ
ทีนี้ก็เดี๋ยวปามรู้สึกว่าตัวหนังสือมันไม่ได้อยู่ตรงกลางของสี่เหลี่ยมนะคะปามจะขยับมันก็ไปที่ move ค่ะเราก็จะขยับเฉยๆเลยค่ะปามจะขยับขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็มาทางซ้ายนะคะก็จะเรียบร้อยค่ะทีนี้ปามอยากลองเปลี่ยนคำที่เป็นตัวอักษรเนี่ยเป็นสีอื่นบ้างนะคะทำยังไงก็คือให้ไปตรงนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยมันอ่านที่ฟิลาเมนต์ที่1นะคะก็คือสีเหลืองปามก็กดตรงนี้เลยค่ะกดเลข1นะคะปามจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะก็เลือกเลข3แล้วมันก็จะเป็นการปริ้นแบบมัลติคัลเลอร์ในชิ้นนี้ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมากดสไลซ์กันนะคะเดี๋ยวปามแยกอันนี้เป็นอีกเพจหนึ่งดีกว่านะคะหลังจากที่เราแยก2แผ่นแล้วนะคะถ้าเราปริ้นสีเดียวเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแบบธรรมดาใช่ไหมคะก็คือมีแต่ตัวโมเดลแต่ถ้าเราปริ้น2สีนะคะมันจะมีตัวนี้ที่ขึ้นออกมาด้วยนะคะอันนี้จะเรียกว่า Tower ค่ะก็คือเป็นการที่มาทิ้งสีก่อนที่จะมาลงงานจริงนะคะก็อย่าลบนะคะก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะนะคะเดี๋ยวเราลองมากดสไลด์กันเดี๋ยวปามกดที่โมเดลที่เป็นสีเดียวก่อนนะคะกดปุ่มนี้ค่ะทุกคน Slice Plate กด1รอบนะคะมันก็จะคำนวณเราจะเห็นว่ามันมีอะไรไม่รู้ขึ้นมาเต็มเลยนะคะตรงด้านซ้ายนะคะจะมีแบ่งเป็น inner wall outer wall นะ overhang ซึ่งมันก็จะบอกตามสีนะคะอย่าง outer wall ก็จะเป็นส่วนของผนังด้านนอกนะคะ inner wall ก็เป็นผนังด้านในก็จะเป็นสีเหลืองๆด้านนี้นะคะสีน้ำเงินนะคะก็คือ overhang ค่ะ overhang คือส่วนที่มันห้อยออกมาซึ่งเราจะต้องการตัว support นะคะเป็นตัวค้ำให้โมเดลมันปิ้นได้เพราะลองนึกดูนะคะถ้าสมมติว่าปิ้นมาปั๊มขยับตรงนี้นะคะปิ้นมาจากขาใช่ไหมคะขึ้นมาเรื่อยๆๆจนมาถึงตรงนี้เนี่ยเส้นพลาสติกมันจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ค่ะถ้าหากว่าไม่มีอะไรมาค้ำมันเลยต้องไปเปิด support ค่ะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าโมเดลเราต้องการ support นะคะมันจะมีคำเตือนมาค่ะตรงนี้มันบอกว่าเนี่ยดูเหมือนว่าโมเดลที่ชื่อ Lucky Cat 2นะคะมีส่วนที่ลอยอยู่นะคะกรุณา reorient หรือให้เปิดใช้งาน support นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเปิดใช้ support กันนะคะตอนนี้เนี่ยปาไม่สามารถจะกดตัว setting ได้ใช่ไหมคะให้กลับไปนะคะจากหน้า preview คือการจำลองการปริ้นใช่ไหมคะให้ไปที่หน้า prepare ค่ะก็คือกดตรงนี้1รอบนะคะกดที่โมเดลนะคะทีนี้เราก็จะสามารถเข้าไปปรับค่าต่างๆได้ค่ะซึ่ง support นะคะก็คือคำสั่งตรงนี้นั่นเองนะคะปามก็จะกด enable support นะคะ1รอบเนาะแล้วก็ทุกครั้งเวลาเราเปลี่ยนแปลงค่าบริเวณนี้นะคะเราต้องกดสไลด์นะคะเราก็จะได้ละ support เป็นแบบ normal นะคะปามรู้สึกว่ามันไปสัมผัสพื้นผิวของตัวงานเยอะเกินไปอะซึ่งเวลาเราแกะออกมาเนี่ยบางทีมันจะไม่เนียนนะคะปามจะเปลี่ยนจาก normal auto เป็นtree auto นะคะอันนี้ก็จะเป็นชนิดของ support ละจากที่เป็นกล่องเหลี่ยมมันจะกลายเป็นแบบต้นไม้ค่ะทุกคนมันก็จะมีส่วนที่มาสัมผัสใช่ไหมกับตัวโมเดลที่มันลอยซึ่งมันก็จะนี่แหละค่ะทำให้โมเดลเราปริ้นได้แล้วก็เลื่อนดูนะคะทีนี้ก็จะเห็นการทำงานของเครื่องปริ้นละว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนหน้าตายังไงนะคะโดยที่ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยตามสีนะคะมันก็จะมีหน้าที่บอกอยู่บริเวณซ้ายนะคะอย่างอันนี้เนาะซัพพอร์ตก็จะเป็นสีเขียวสดใช่ไหมส่วนสีเขียวเข้มก็จะเป็น support interface นะคะก็คือส่วนที่มันไปสัมผัสกับเนื้องานนะคะแต่ว่าสำหรับมือใหม่อย่างเราเนี่ยเราก็แค่กด support ก็โอเคแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยเราเปิด support ไปแล้วนะคะเราอยากมาดู quality การปริ้นอย่างอื่นบ้างนะคะให้กดที่คำสั่งแรกค่ะคือ quality นะคะตอนนี้การปริ้นของเราเนี่ย layer height จะเป็นขนาด 0.2 มิลลิเมตรนะคะก็คือเนี่ยความสูงของมันนะคะแต่ละชั้นเนี่ยแต่ละเลเยอร์ก็คือ 0.2 นะคะถ้าอยากได้โมเดลแบบละเอียดนะคะก็ให้ใช้ค่าที่น้อยลงอย่างเช่นอันนี้ปรับเป็น 0.12 มันก็จะ
หั่นเลเยอร์ละเอียดขึ้นแต่ว่าจะใช้เวลานานขึ้นค่ะสังเกตจากอันนี้เนาะนี่มาแล้วนะคะ416เลเยอร์ใช้เวลา1ชั่วโมง55นาทีนะคะอันนี้ก็จะเปลี่ยนเซตติ้งก็จะเปลี่ยนเป็นแบบอัตโนมัตินะคะเพราะอันนี้เป็นพรีเซตที่ตัวโปรแกรมเนี่ยสร้างให้เราค่ะแต่ถ้าหากว่าเราใช้มาตรฐานใช่ไหมคะตัว 0.2 แล้วกดสไลด์ดูนะคะเวลาเนี่ยก็จะลดลงเหลือ1ชั่วโมง4นาทีค่ะ Extra Draft หรือว่า Standard 0.28 ค่ะกดสไลด์1รอบมันก็จะโชว์ว่าตรงโมเดลเนี่ยมันจะไม่ค่อยละเอียดแล้วค่ะตรงบริเวณที่มันมีส่วนโค้งนะคะเห็นตรงนี้เนาะโดยปกติแล้วนะคะเวลาปั๊มปรับ Layer Height เนี่ยปั๊มก็จะไม่ได้มาปรับตรงเลขโดยตรงนะคะปั๊มก็จะปรับที่ตัว preset เลยอีกอันนึงที่ปั๊มปรับจากหน้า quality นะคะก็คือ seams ค่ะ seams คือรอยต่อนะคะเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีจุดขาวๆนะคะตรงเนี้ยอันนี้คือรอยต่อของการปริ้นคือมันจะเริ่มปริ้นจากเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันตรงนี้นะคะด้านไอ้สไลด์ด้านล่างนะคะเนี่ยมันก็จะเริ่มเลเยอร์ที่184ใช่ไหมคะเริ่มตอนแรกก็จะเริ่มตรงนี้ก่อนสร้างซัพพอร์ตเสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มปริ้นข้างในนะคะ inner wall ใช่ไหมสีเหลืองเสร็จแล้วมันก็จะสร้าง outer wall สร้าง infill นะคะสีแดงเสร็จแล้วมาต่อตรงนี้นะคะตรงหัวแมวปุ๊บเลื่อนไปจนครบวงตรงนี้คือรอยต่อเสร็จแล้วปริ้นขอบนอกนะคะเราก็จะเห็นว่าซีมอยู่ตรงนี้พอเราเลื่อนทั้งหมดนะคะเราจะเห็นจุดขาวๆบางครั้งเนี่ยปั๊มไม่ต้องการซีมให้มันเห็นด้านหน้าค่ะทุกคนปั๊มอยากให้มันไปอยู่แบบด้านหลังซ่อนอยู่ด้านหลังเพราะว่าเรามองโมเดลมุมนี้ใช่ไหมคะปั๊มก็จะเปลี่ยนซีมโพซิชันจาก align เนี่ยลองเป็นแบบอื่นนะคะอย่างเช่น nearest กดเข้าไปกดสไลด์1รอบมันก็จะเริ่มเปลี่ยนตำแหน่งนะคะลองดูแบบอื่นนะคะลองrandom บ้างนะคะถ้า random เนี่ยมันก็จะไปอยู่ตามจุดต่างๆแบบนี้ก็ลองไปปรับแต่งกันดูค่ะหมวดถัดมาค่ะคือหมวด strength นะคะก็คือความแข็งแรงนะคะในนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเวลามันปริ้นใช่ไหมคะมันจะมีผนังด้านนอกกับผนังด้านในใช่ไหมคะซึ่งในนี้เนี่ยค่ามาตรฐานเขาตั้งไว้ที่2ค่ะแต่ถ้าหากเราอยากให้โมเดลเราหนาขึ้นนะคะหมายถึงว่าขอบผนังเนี่ยหนาขึ้นเราก็ต้องเพิ่มตรงนี้ค่ะปามเพิ่มเป็น3นะคะลองดูกดสไลด์1รอบค่ะเราก็จะเห็นว่ามันมีจำนวนเลเยอร์ของผนังมากขึ้นเดี๋ยวเราลองเลื่อนตรงนี้ดูนะคะนี่จากขอบนอกนะคะก็คือสีส้มใช่ไหมแล้วก็มีขอบในที่เป็นสีเหลือง2อันถ้าเราเพิ่มเป็น4นะคะไอ้ขอบเหลืองเนี่ยก็จะเพิ่มมากลายเป็น3อันซึ่งจะทำให้โมเดลเราเนี่ยดูหนาขึ้นเวลาปั๊มขัดกระดาษทรายมันก็จะใช้ประมาณ3หรือว่า4นะคะและนี่แหละส่วนของวอลปั๊มก็จะใช้ประมาณนี้ค่าอื่นๆนะคะก็คือ infill เนาะตัว spare infill ก็คือความหนาแน่นของโมเดลค่ะตอนนี้เนี่ยทั้งปริมาตรมันเนี่ยให้ความหนามาแค่ 15%ถ้าเราอยากให้มันดูแน่นกว่านี้นะคะเราลองเพิ่มเป็น40นะคะลองดูกด enter นะคะแล้วก็ slice plate ก็จะเห็นว่าตารางข้างในความหนาแน่นเนี่ยมันเพิ่มเยอะขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าหากว่าเราอยากลดลงก็ลองดูนะคะแบบ 5% ก็จะเห็นว่ามันน้อยมากนะคะถ้ามันน้อยเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้โครงสร้างโมเดลของเราเนี่ยไม่แข็งแรงค่ะปั๊มก็จะทิ้งไว้ที่ประมาณ10หรือว่า15นะคะทีนี้เลื่อนลงมาดูข้างล่างค่ะไอ้คำสั่ง spare infill pattern เนี่ยนอกจากตารางกริดเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้หลายอย่างเลยค่ะปั๊มลองเป็นแบบไกรอยนะคะไกรอยนี้ก็จะแบบค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะคะไอตัวการสานเส้นของมันก็จะเห็นว่ามันมีเนี่ยทุกเกิดขึ้นแล้วก็หมุนแต่ละแพทเทิร์นนะคะก็จะมีความแข็งแรงต่างกันแล้วก็เวลาเราเอาโมเดลไปส่องไฟเนี่ยมันก็จะเห็นแพทเทิร์นนะคะแต่ตัวไกลอยเนี่ยไม่ค่อยเห็นเพราะว่าทุกๆองศามันถูกปิดหมดเลยนะคะปั๊มจะชื่นชอบไอ้นี้เป็นพิเศษเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย15%เนี่ยอาจจะดูหนาไปนะคะปั๊มขอแค่แบบ8ละกันนะคะลองสไลซ์ดูก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่าโมเดลนี้ก็ตัวเล็กอยู่ค่ะ
อันอื่นปั๊มก็จะทิ้งไว้นะคะไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมจากนั้นนะคะมาดูที่แท็บนี้ค่ะ Support เนาะตอนนี้เนี่ย Support เขาทำงานค่อนข้างดีนะคะแต่ปั๊มรู้สึกว่าตรงเนี่ยค่ะตรงรักแร้ของแมวเนี่ยไม่อยากให้มี Support ไปติดตรงมุมเลยนะคะเพราะว่ามันจะคลีนยากเนาะปั๊มก็เลยจะเพ้นท์แบบคัสตอมเองค่ะก็คือจะเพ้นท์บริเวณที่ให้ Support มันเกิดนะคะปั๊มก็จะเข้าไปที่หน้า Prepare นะคะจากหน้า Preview กลับไปที่ Prepare แล้วก็กดตรงนี้ค่ะทุกคนเป็นรูป Support Painting เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขายื่นออกมานะคะกดเข้าไปปุ๊บตรงนี้นะคะมันก็จะเป็น Support ที่เราเลือกไว้ตอนเริ่มต้นปาล์มก็จะเลือกเป็น Tree Manual ค่ะแล้วเราก็จะหมุนไปดูด้านล่างค่ะทุกคนในโปรแกรม Slicer อันนี้เนี่ยเขาจะมีตำแหน่งที่แนะนำให้มี Support นะคะก็คือตำแหน่งที่มันขึ้นเป็นสีแดงๆนี่แหละค่ะปาล์มก็จะเพ้นท์ไปนะคะก็ใช้เมาส์ซ้ายเลือกตามปกติเลยค่ะปั๊มเลือกตรงนี้ด้วยนะคะเผื่อว่ามันไม่ได้สัมผัสพื้นเนาะปั๊มก็จะเลือกไปมีตรงนี้นิดหน่อยนะคะแล้วก็หางใช่ไหมแล้วก็มีตรงอุ้งมือประมาณนี้แล้วก็กดสไลซ์1รอบค่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ซัพพอร์ตที่มันไม่ได้ชิดกับรักแร้แมวแล้วนะคะแต่ก็อาจจะมีปัญหานะเดี๋ยวปั๊มต้องเพิ่มปั๊มว่าปั๊มอาจจะเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงนอกจากนี้นะคะหมวดอื่นๆเนี่ยปั๊มไม่ได้ปรับค่าอะไรเพิ่มเติมนะคะก็คือจะมีแค่ support นะคะแล้วก็ strength แล้วก็ quality เท่านั้นค่ะหลังจากที่เรากดสไลด์แล้วนะคะมันก็จะมีหน้าต่างการคำนวณการปริ้นขึ้นมาก็คือ G code preview ค่ะในนี้จะบอกแค่เวลาของการปริ้นเท่านั้นนะคะไม่ได้รวมเวลาของการเตรียมการทำ base leveling นะคะแล้วก็บอกว่าใช้ฟิลาเมนต์ยังไงนะคะอย่างอันนี้คือใช้ฟิลาเมนต์น้ำหนัก 11.43 กรัมนะคะทั้งหมดแต่ก่อนที่จะไปปริ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูไฟล์ที่ปริ้นหลายสีกันค่ะก็คือเพลทที่2นะคะเพลทนี้จะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยมันจางไปนะคะมันบางไปเนาะปาล์มอาจจะต้องเพิ่มสเกลนะคะก็คือกดสี่เหลี่ยมนะคะกดที่ Object แล้วก็ตัว Cube นะคะปาล์มเพิ่มเลยนะคะเป็น Uniform Scale แล้วก็เพิ่มขนาดขึ้นมาเสร็จแล้วก็กดสไลด์1รอบนะคะตรงนี้อยากให้ทุกคนดูที่สไลเซอร์ค่ะเวลาเราพิมพ์หลายสีนะคะมันจะมีการเปลี่ยนฟิลาเมนต์ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเลเยอร์แบบขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะมันจะเปลี่ยนน้อยมากก็คือ1รอบแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่เราเอาตัวหนังสือมาใส่ด้านข้างนะคะเดี๋ยวปั๊มทำให้ดูเอานะแล้วก็หมุนแล้วก็ค่ะแล้วปั๊มกดสไลด์เนี่ยทีนี้เนี่ยมันก็จะแสดงการปริ้นใช่ไหมคะโดยที่แต่ละเลเยอร์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทุกๆ2สีค่ะทุกคนในนี้บอกว่าใช้1ชั่วโมง55นาทีนะคะงานชิ้นนี้แล้วก็ใช้ฟิลาเมนต์ทั้งหมด 36.99 กรัมแถมยังเปลี่ยนฟิลาเมนต์นะคะ39รอบนะคะเนื่องจากว่าทุกๆเลเยอร์ค่ะมันมี2สีนะคะเวลามันปริ้นเนี่ยเราลองมากดตรงนี้ดูนะคะเริ่มต้นมันจะปริ้นสีขาวก่อนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเพื่อให้เก็บตัวหนังสือคำว่า Palm Made เสร็จปุ๊บเขาก็จะไปทำความสะอาดหัวนะคะตรงนี้วนๆๆเสร็จปุ๊บไปเปลี่ยนฟิลาเมนต์แล้วก็เคลียร์เส้นสีเหลืองนะคะเคลียร์เส้นเสร็จปุ๊บก็มาพิมพ์ส่วนของโมเดลสีเหลืองที่เหลือพอพิมพ์เสร็จปุ๊บนะคะพิมพ์ infill ไปเรื่อยๆนะคะก็จะขึ้นเลเยอร์ใหม่คือเลเยอร์26ใช่ไหมพอเลเยอร์26เขาก็จะพิมพ์สีเหลืองก่อนพิมพ์ไปเรื่อยๆปุ๊บจนครบ infill นะคะเขาก็จะมาเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็มาพิมพ์โมเดลสีขาวมันก็จะทำแบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งครบที่เลเยอร์61ก็ทั้งหมดใช้ไป39รอบค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราลองไปปริ้นกันปั๊มก็จะปริ้นแมวนี่แหละอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูก่อนปริ้นนะคะก็คือบริเวณตรงหัวแมวตรงนี้เนี่ยปั๊มเห็นละว่า
มันจะไม่เนียนนะคะเพราะว่ามันมียึกยักตรงนี้ใช่ไหมซึ่งปาล์มจะต้องไปเปลี่ยน layer height นิดนึงกดไปที่ prepare ค่ะทุกคนเสร็จแล้วให้กดปุ่มนี้ค่ะ variable layer height นะคะกดเข้าไปเราสามารถที่จะจูนค่าบริเวณที่เป็นส่วนโค้งค่ะทุกคนโค้งแบบเนี้ยปาล์มก็จะจากตอนแรกที่มันเป็นค่า 0.5 ใช่ไหมคะปาล์มก็จะลดลงมาแบบ 0.25 เพราะว่าถ้าเข้าใกล้ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม quality นะคะก็กด apply ไป1รอบพอกดปุ่มนี้เสร็จปุ๊บนะคะให้กดปุ่ม smooth รอบหนึ่งมันก็จะเริ่มเกลี่ยนะคะเราอยากเอา quality เพิ่มอีกนะคะเป็น 0.15 แล้วกัน0.15 กด apply แล้วก็กด smooth นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะพอใจเลยปาล์มเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะสไลซ์อีก1รอบค่ะทีนี้มันก็จะเนียนขึ้นนิดนึงนะคะเพราะว่าโมเดลมันเล็กเนาะอันนี้ใช้เวลา2ชั่วโมง23นาทีเลยค่ะจากโมเดลเดียวกันแล้วก็เซตติ้งต่างกันแค่ Layer Height นะคะใช้เวลาแบบ2เท่าเลยค่ะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Quality มันจะเป็นยังไงถ้าหากว่าเราใช้เซตติ้งนี้นะคะปาล์มก็จะกดไปเลยนะคะ Send Print อันนี้ขึ้นว่า Filament เนี่ยมันไม่ใช่ตัวนี้นะคะที่ปาล์มตั้งไว้เนาะปาล์มก็จะกดปุ่มนี้รอบหนึ่งนะคะ Auto Mapping ปุ๊บกดเข้าไปแล้วปาล์มอยากได้ตัวสีเหลืองนะคะก็ต้องเปลี่ยน Filament ตรงนี้นะคะเลือกที่เลข1นี่แหละเปลี่ยนเป็นเลข4นะคะกด Slice Plate กด Send Print นะคะตอนนี้เนี่ยเครื่องก็จะพร้อมปริ้นค่ะตัว Option นะคะปาล์มจะเลือกแค่ Print Calibration ค่ะปาล์มจะเอา Time Lapse ออกนะคะจากนั้นก็เช็คให้ดีว่าโอเคเดี๋ยวเราปริ้นสีเหลืองเนาะเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Start Print เลยค่ะอันนี้ก็จะถาม Make sure นะว่าโมเดลเนี่ยโอเคแล้วหรือว่ามีอะไรที่ต้องตั้งค่า Device ไหมนะคะปาล์มก็จะกดโอเคไปมันก็จะส่งไฟล์ไปที่ Network ในบ้านปาล์มแล้วก็ส่งไปที่เครื่องปริ้นค่ะโดยที่ปาล์มไม่ต้องเซฟใส่แฟลชไดรฟ์หรือว่าเซฟใส่ SD card เลยนะคะมันก็จะมาที่หน้านี้ค่ะแล้วเราก็จะรอเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากที่ลองใช้งานสไลเซอร์แล้วนะคะก็อาจจะมีการสับสนอยู่บ้างนะคะสำหรับงานปริ้นชิ้น2ชิ้นแรกๆนะคะพอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะชินกับการสร้างคำสั่งหรือว่าปรับค่าต่างๆนะคะในอนาคตเนี่ยปั๊มเชื่อว่าตัวสไลเซอร์นะคะไม่ว่าจากทางค่ายไหนเนี่ยมันก็จะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าความรู้พื้นฐานการใช้งานการปรับแต่งเนี่ยมันก็จะยังคล้ายเดิมอยู่ค่ะทุกคนถ้าปาล์มตกหล่นอะไรไปตรงไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะปาล์มตามอ่านทุกอันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่ฝากติดตามกันไว้แล้วไปเรียนรู้ด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ